จากนี้ก็ทำตามความฝันกันสู้ไปด้วยกันแค่มองเยอะพี่เขินขอบคุณออโต้นะที่เชื่อใจให้น็อตไปส่งออโต้ให้ถึงฝันรักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวันเนาะตามไม่ถึงอย่ามาหึงทีหลังนะไม่ต้องพึ่งคิวปิดก็สนิทแบบไม่รู้ตัวยิ่งใครก็ยิ่งชัวร์ baby you're my destiny มีจะเป็นดูโอทุกอย่างดูโฟล์you know ใช่ไหม my number one duo ฉันก็คิดแล้วแต่ก็แบบว่าคิดอีกมันจะแปลกแต่ก็แบบว่าไม่ติดจะอยู่คนเดียว I'm going solo ต้องไปเจอเพราะฉันจิตกับเธอเลยดูอยากจะรู้ทำไมที่ใจมันรู้สึกคลิกแน่นดีอะไรที่ยืนยันว่าเราคือ perfect fit it's meant to be จะมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดฉันแค่มองตากันก็เข้าใจไม่ต้องพึ่งคิวปิดก็สนิทแบบไม่รู้ตัวยิ่งใครก็ยิ่งชัวร์ baby you're my destiny นี่จะเป็นดูโอทุกอย่างดูโฟล์you know ใช่ไหม my number one duo you're my number one สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ DMD Friendship The Reality The Third Chapter The Final Stage นี่คือสเตจสุดท้ายครับ ที่เราจะตามหาศิลปินมากความสามารถ และค้นหานักแสดงซีรีส์เรื่องใหม่ของค่ายดูมันเดย์ไม่ต้องพึ่งคิวปิดก็สนิทแบบไม่รู้ตัวยิ่งไกลก็ยิ่งชัวร์ baby you're my destiny DMD Secret Recipe มันก็แปลกดีนะเธอว่าไหมที่เราเจอกันมันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่รู้เธอมาจากไหน but we got the same vibe ใช่หรือไม่ใช่ก็ต้องลอง alright จะรู้ทำไมที่ใจมันรู้สึกคลิกนานดีอะไรที่ยืนยันว่าเราคือ perfect fit it's meant to be จะมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดฉันแค่มองตากันก็เข้าใจไม่ต้องพึ่งคิวปิดก็สนิทแบบไม่รู้ตัวยิ่งใกล้ก็ยิ่งชัวร์ baby you're my destiny มีจะเป็นดูโอทุกอย่างดูโฟล์you know ใช่ไหม my number one duo ฉันก็คิดแล้วแต่ก็แบบว่าคิดอีกมันจะแปลกแต่ก็แบบว่าไม่ติดจะอยู่คนเดียว I'm going solo ต้องไปเจอเพราะฉันจิตกับเธอเลยดูอยากจะรู้ทำไมที่ใจมันรู้สึกคลิกแน่นดีอะไรที่ยืนยันว่าเราคือ perfect fit it's meant to be จะมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดฉันแค่มองตากันก็เข้าใจไม่ต้องพึ่งคิวปิดก็สนิทแบบไม่รู้ตัวยิ่งใกล้ก็ยิ่งชัวร์ baby you're my destiny นี่จะเป็นดูโอทุกอย่างดูโฟล์you know ใช่ไหม my number one duo you're my number one duo we're not here for one duo you're my number one
ค่มองตากันก็เข้าใจไม่ต้องขึ้นคิวปิดก็สนิทแบบไม่รู้ตัวยิ่งใกล้ก็ยิ่งชัวร์ baby you're on my destiny จะเป็น duo ทุกอย่าง do for you know ใช่ไหม my number one duo you're my number one duo we're not here for one duo you're my number one you know ใช่ไหม my number one duo ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆ Gen 5 กับเพลง My Number One Duo ต้อนรับน้องๆ นะครับ สวัสดีน้องทั้ง 9 ท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือการโชว์รวมครั้งแรกของน้องๆ Gen 5 เลย วันนี้นะครับต้องบอกว่านี่คือสเตจสุดท้ายแล้วครับ ที่เราทุกคนจะต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ว่าใครจะได้เป็น Best Performance ซึ่งก่อนอื่นเลยจะพามาทำความรู้จักกับกรรมการทั้ง 3 ท่านก่อน ท่านแรกครับ นี่คือ1บุคคลที่เติบโตมาพร้อมๆกับน้องๆหลายๆ เจน ดูแลในเรื่องของเสียงร้องได้เป็นอย่างดีครูพีประพฤติทองธานีครับกรรมการท่านต่อไปครับ นี่คืออีก1บุคคลที่ขัดเกลาเด็กบ้านดูบันดีได้เป็นอย่างดี เป็นครูสอนการแสดงที่สุดยอดมากๆและผลงานการกำกับซีรีส์ของเขาก็หลายเรื่องมากๆกับค่ายดูบันดีครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครูก้าณัฐวัฒน์ปิยานนท์พงศ์ครับและคนต่อไปครับนี่คืออีก1บุคคลที่เด็กบ้านดูบันดีทุกคนจะเรียกเขาว่าพ่อเรียกเขาว่าเพื่อนเรียกเขาว่าพี่เรียกได้หมดเลยครับเพราะเขาเป็นทุกอย่างของบ้านดูบันดีครับผู้ก่อตั้งดูบันดีและ CEO ของค่ายดูบันดีคุณออปชั่นกิติพัฒน์จำปาครับขอเสียงปรบมือครับเราเห็นหน้าคณะกรรมการทั้ง3ท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้เรามี Special Guest ที่มาเป็นผู้ชมการแสดงของน้องๆทั้ง9ท่านในวันนี้ด้วยซึ่งเป็นตัวแทนของพี่ๆแต่ละเจนครับท่านแรกครับเจน1คุณปาร์คครับถัดมาครับเจน2คุณติวเตอร์และคุณยิมครับเจน3ครับน้องตีตีครับสวัสดีครับ และเจน4ครับวันนี้มากันเยอะเลยน้องโอมครับน้องป๋อครับน้องคิมครับน้องเจเจครับน้องริวจินครับและคนสุดท้ายน้องแพทจิครับซึ่งน้องริวจินและน้องแพทจินะครับจะเป็น2ผู้เข้าแข่งขันในน้องๆเจน5นี้ด้วยเอาละครับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเป็นอีก1สเตจที่สำคัญมากๆกับการตามหา Best Performance ครับเพราะว่าน้องๆทั้ง9คนจะต้องเตรียมโชว์พิเศษของตัวเองคนละ1โชว์มาแสดงบนเวทีแห่งนี้ซึ่งคะแนนในครั้งนี้ที่น้องๆโชว์ไปจะถูกนำไปรวมกับภารกิจที่น้องๆทำไปก่อนหน้านี้แล้วทำการตัดสินว่าใครจะเป็น Best Performance รางวัลสำหรับ Best Performance ครับจะได้การันตีออกซิงเกิลเดี่ยวกับค่าย DMD Music ครับดังนั้นไม่รอช้าเดี๋ยวเราให้น้องๆไปเตรียมตัวสำหรับโชว์ของตัวเองครับขอเสียงปรบมือให้น้องๆด้วยครับคนแรกน้องเวฟมาในเพลงน่ารักชิปปุงเลย W-A-V-E รู้ไหมครับผู้ชายคนหนึ่งมันหลงไปรักก็เธอนะออกจะดูน่ารักผมยืนไม่อยู่เลยรู้ไหมครับก็เธอนะแบบว่าสวยไม่พักแก้มเธอมันออกจะดูน่าฟัดน่ารักที่ชุดเยอะให้คะแนนจะเกิน100เพราะเธอน่ารักถึง101เดี๋ยวผมไปของผมอะไรแต่เธอต้องรอผม100เศษไม่อยากให้เธอคอยพาไป100ถึงเสม็ดรอบที่แล้วที่ชนลามคราวนี้ทีบเหลือเป็ดน่ารักชิบปุ้งปลาละลุงปุ้งปุ้งอยากจะชวนไปทานข้าวเข้าเวลาเธอนิดหนุ่งก็ใจมันรอแต่เธอตั้งนานคิดถึงจุ้งปุ้งปุ้งน
น่ารักชิบปุ้งเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอคนเดียวรู้เปล่าน่ารักชิบปุ้งเลยได้เจอแล้วผมจะเข้าไปอุ้งเลยก็เธอน่ารักชิบปุ้งปะลุงปุ้งปุ้งปะละลุงปุ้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 งปะลุงปุ้งปุ้งปะละลุงปุ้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 งปะลุงปุ้งปุ้งปะละลุงปุ้งปุ้งน่ารักชิบปุ้งเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอคนเดียวรู้เปล่าน่ารักชิบปุ้งเลยได้เจอแล้วผมจะเข้าไปอุ้งเลยก็เธอน่ารักชิบปุ้งปะลุงปุ้งปุ้งปะละลุงปุ้งปุ้งน่ารักชิบปุ้งเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอคนเดียวรู้เปล่าน่ารักชิบปุ้งเลยได้เจอแล้วผมจะเข้าไปอุ้งเลยก็เธอน่ารักชิบปุ้งปะลุงปุ้งปุ้งปะละลุงปุ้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 งปะลุงปุ้งปุ้งปะละลุงปุ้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 งปะลุงปุ้งปุ้งปะละลุงปุ้งปุ้ง ขอเสียงมือกับน้องเวฟโอ้โห น่ารักชิบปุ๋งเลย เอาล่ะ น้องเวฟครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากกรรมการกันหน่อยดีกว่าครับ เริ่มที่คุณออปชั่นครับ โอเคเวฟก็ให้ฟิลเหมือนมาเชียร์ลูกในงานโรงเรียน โรงเรียนหนึ่งน่ารักครับน่ารักชิบปุ่งเลย ก็ชื่นชมก่อนว่าด้วยความที่น้องไม่ได้มีพื้นฐานมาเลยทั้งเรื่องการร้องการเต้นแต่ว่าต้องให้ความกล้าแสดงออกของน้องเวฟเป็นคนที่คาแรคเตอร์ชัดคนหนึ่งเลยแต่ว่าสิ่งที่พี่อยากจะเสริมก็คือว่าอยากให้เวฟแบบมั่นใจในการแสดงมากกว่านี้แต่ว่าพี่เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของประสบการณ์เรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลามากๆเลยแต่ก็อยากให้กำลังใจเวฟว่าน้องมีเนื้อเสียงที่เท่นะมีเนื้อเสียงที่เท่แล้วก็มีอย่างที่บอกคาแรคเตอร์ชัดอะมันเลยทำให้มันมีเสน่ห์ออกมาในการแสดงต่อให้แบบน้องยังดูเขินอยู่ในบางส่วนเลยอย่างเงี้ยครับก็อยากให้เว็บแบบพัฒนาต่อไปแล้วก็อย่าเปลี่ยนคาแรคเตอร์ตัวเองเราพัฒนาตัวเองแต่ว่ายังคงความน่ารักและความเป็นตัวเว็บแบบนี้ต่อไปครับผมขอบคุณครับ ต่อไปเรามาฟังจากรุ่นพี่น้องมุยิมครับ จริงๆเนี่ยผมเคยเป็นแบบนี้ต้องบอกกันว่าผมเข้าใจความรู้สึกเลยนะครับในการเริ่มอะไรใหม่ๆซึ่งการเริ่มใหม่ๆแล้วแบบได้ขึ้นเวทีแบบนี้แล้วอยู่ตรงนี้เนี่ยมันทำได้เกินคาดมากๆแล้วนะฮะเพราะว่าของผมจริงๆผมยืนนิ่งเลยฮะมองอะไรไม่รู้เหม่อลอยอะไรแบบนี้ไปแล้วฮะอยากให้สู้ต่อไปครับเรายังไปได้ไกลครับขอบคุณครับ เอาละครับเป็นไงฮะน้องเวฟฮะได้ประโยชน์อะไรจากน้องยิมไหมครับเมื่อกี้ ได้ครับ เนี่ยฮะ ได้ต้องมีประสบการณ์ เอาละครับนี่คือโชว์แรกครับขอเสียงปรบมือกับน้องเวฟเอาละครับ คนต่อไปน้องนอตมาในเพลงเวทมนต์ครับ นี่คือเรื่องจริงหรือเปล่านี่เราแค่ฝันไปใช่ไหมมันเกิดอะไรในใจทุกครั้งที่ได้ใกล้กันเพราะยิ้มไปคนเดียวเพราะคิดไปมากมายอยากอยู่ตรงนี้เรื่อยไปหัวใจไม่เป็นของฉันไม่รู้เวทมนต์ใดสักฉันให้ลอยไปมาทำให้หัวใจไม่เป็นเหมือนเคยไม่เป็นตัวเอง
คนเดียวเพราะคิดไปมากมายอยากอยู่ตรงนี้เรื่อยไปหัวใจไม่เป็นของฉันไม่รู้เวทมนต์ใดสึกฉันให้ลอยไปมาทำให้หัวใจไม่เป็นเหมือนเคยไม่เป็นด้วยแค่ได้อยู่ใกล้เธอนี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่าไม่รู้เวทมนต์ใดสึกฉันให้ลอยไปมาทำให้หัวใจไม่เป็นเหมือนเคยไม่เป็นด้วยแค่ได้อยู่ใกล้เธอนี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่าใช่รักหรือเปล่านี่เรียกว่ารักใช่หรือเปล่า ขอเสียงปรบมือกับน้องนัทโอ้โห ฟังคำจากคณะกรรมการดีกว่า เบาๆนะครับ ครูพีครับ สวัสดีครับน้องน็อตจริงๆเราไม่เจอน็อตใน EP ที่เป็นร้องเพลงก็เลยแบบเหมือนแบบเพิ่งได้ฟังน็อตร้องเพลงชัดๆเนาะแล้วก็วันนี้ก็เซอร์ไพรส์ทุกคนก็หันมาพูดแบบด้วยกันว่าแบบจริงๆน็อตมีเนื้อเสียงที่เพราะนะแล้วก็ร้องเพลงนี้จริงๆไม่ง่ายนะครับอาจจะดูฟังสบายๆแต่จริงๆก็มีรายละเอียดหลายๆอย่างมันจังหวะเพลงก็ยากเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ความยากมันคือไม่ว่าจะเป็นพาร์ทที่น็อตกำลังคิดถึงเล่าให้เราฟังว่าเรารู้สึกแบบนี้อยู่เนี่ยมันต้องโฮทั้งเสียงร้องแล้วก็การแสดงออกอันนั้นนะไว้ให้ได้ตลอดอะไรเงี้ยซึ่งเวลาน็อตเล่าเรื่องอะเรารู้สึกว่าโอเคเล่าออกมาแล้วคล้อยตามแต่ว่าสิ่งที่ครูอาจจะคิดว่าน็อตเพิ่มเติมได้เรื่องร้องนะจะเป็นไดนามิกความหนักเบาบางอย่างขึ้นได้แล้วก็เรื่องการเก็บคำนิดนึงลูกบางคำที่เราปิดคำชัดขึ้นได้คำว่าเดียวคำว่าเปล่าอะไรเงี้ยครับอาจจะลองกลับไปดูตัวเองอีกทีนึงแล้วก็ขอให้ฝึกฝนต่อไปครูว่าเสียงน็อตพัฒนาได้อีกเยอะเลยครับขอบคุณมากครับ จากรุ่นพี่ของเราบ้างน้องเจเจครับ สวัสดีครับน้องน็อตสวัสดีครับคือพอฟังที่เราร้องไปเมื่อกี้ตอนจบพี่รู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยอยากแบบเอาอีกอ่ะเอาอีกคนขึ้นมาเลยได้ไหมอะไรเงี้ย ไม่ได้ กิฟล้อเล่นไม่คือเอาแบบจริงจังเลย คือแบบว่าพี่รู้สึกว่าน็อตเป็นคนที่เนื้อเสียงเป็นแบบมีพรสวรรค์ด้านเนื้อเสียงครับเป็นสิ่งที่แบบว่าบางทีเราฝึกหรืออะไรแบบเนี้ยก็ไม่มีทางได้เนื้อเสียงแบบเนี้ยซึ่งเรามีดีมากๆอันนี้แล้วก็เมื่อกี้เห็นมีการแอดลิบการใส่เทคนิคเรื่องการร้องอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันเห็นทรงเห็นแววอะไรเงี้ยคิดว่าถ้าเกิดว่าได้เรียนกับครูพีนะฮะคนนี้นะฮะเพิ่มขึ้นเนี่ยน่าจะแบบทำตรงนี้ได้ดีมากๆแล้วก็น่าจะแบบไปได้ไกลมากๆเลยขอบคุณน้องน็อตมากๆครับเชิญครับ ครับ คนต่อไปน้องคอปเปอร์มาในเพลงคนไม่คุย ก็เหมือนไม่ค่อยแคร์ก็เหมือนไม่ดูแลตอบไลน์เธอก็ช้าไม่มีเรื่องคุยเธอก็คงเริ่มเหนื่อยมาคบคนเรื่อยเปื่อยชอบทำตัวมึนก็ถึงไม่ชอบคุยแต่ฉันชอบรับฟังส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านทุกคำ
ช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆเธอจะผ่านมองฉันผิดทำไงกันดีเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยไม่เป็นอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันนั้นพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริงก็เหมือนไม่จริงจังแต่ฉันน่ะจริงใจพูดออกไปคำไหนเชื่อได้ทุกคำชัวร์แล้วจึงค่อยบอกจริงทุกคำไม่หลอกบอกเธอตรงก็ถึงไม่ชอบคุยแต่ฉันชอบรับฟังส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านทุกคำช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆเธอจะผ่านมองฉันผิดทำไงกันดีเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยไม่เป็นอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันนั้นพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักฉันอยากจะทักเธอจะตายแค่ไม่แสดงออกมันอยากบอกรักเธอแล้วไงแต่ไม่มีแรงบอกพูดไม่เคยออกอย่างงี้ก็แย่เดะแล้วต้องทำไงแค่พูดออกไปมันก็แค่นี้แต่ทำไม่เป็นมันต้องทำไงได้เธอเข้าใจปะก็พูดไม่เก่งตอนอยู่กับเธอคงเข้าใจนะมันเดะเธอดูไม่ออกอีกฉันคุยไม่เก่งคนคุยไม่เป็นงั้นมาเป็นแฟนเดะเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยไม่เป็นอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบแค่นี้พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันนั้นพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยไม่เป็นอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบแค่นี้พูดไม่ยากกับคนอย่างฉันนั้นพูดไม่เยอะพูดแค่นั้นแต่คนนี้ก็จะมีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริงขอเสียงปรบมือกับคอปเปอร์ถือว่าทำได้น่าสนใจมากๆเรามาฟังจากคณะกรรมการหน่อยดีกว่าครับท่านแรกครับครูก้าครับ โอเคสวัสดีค่ะน้องคอปเปอร์ สวัสดีครับครูก้า โอเคพี่ก้าว่าตอนนี้พอสิ่งที่พี่ก้าดูทั้งโชว์มาน้องคอปเปอร์เป็นคนมีเสน่ห์นะแล้วเป็นคนส่งอารมณ์ความรู้สึกได้ดี ครับ แต่พอคอปเปอร์รู้สึกว่าตรงไหนที่คอปเปอร์รู้สึกว่ายาก หรือว่าคอปเปอร์รู้สึกกังวลคอปเปอร์ก็จะส่งออกมาเหมือนกัน ครับผม เราจะเห็นได้ชัดจากสิ่งนั้นเลย ถ้าปรับอีกนิดเดียวอะให้คอปเปอร์มี energy ที่มันแบบมั่นใจทั้งหมดอะคอปเปอร์จะเป็นคนหนึ่งที่ performance แล้วทำให้คนรู้สึกตามบางช่วงที่คอปเปอร์รีแลกซ์มากๆช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ที่สุดพัฒนาต่อไปมันดีแล้วมันจะดีได้อีกเยอะเลย แล้วก็คิดว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองในเจนนี้แน่ๆ ครับขอบคุณครับผม เรามาฟังจากรุ่นพี่บ้างดีกว่าครับน้องติวเตอร์ครับ สวัสดีครับคอปเปอร์ สวัสดีครับพี่ติวเตอร์ ครับผมอยากบอกว่าเซอร์ไพรส์กับคอปเปอร์มากๆเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่พี่ได้เห็นคอปเปอร์ร้องเพลงแล้วก็คอปเปอร์เต้นครับผมก็รู้สึกว่าคอปเปอร์ทำได้ดีมากๆในทั้งพาร์ทเต้นแล้วก็ร้องครับผมเชื่อว่าในอนาคตคอปเปอร์น่าจะเป็นคนที่พัฒนาไปได้แบบไกลมากๆครับผมเอาใจช่วยครับ ขอบคุณครับ เอาละครับขอบคุณมากครับน้องคอปเปอร์ครับ ครับผมขอบคุณครับ และคนต่อไป น้องปังมาในเพลงยังคงคอย เธอยังคงคิดถึงบ้างไหมในวันที่เรา
นั้นไกลห่างขอบฟ้ายังคงมองดูเลือนลางตั้งแต่วันที่เธอจากไปในวันนี้ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจเฝ้าคอยนับวันที่เธอจะกลับมาหาอยากเธอมาคอยเช็ดน้ำตาให้ช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหาในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้าเธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอฉันยังคงคิดถึงเธอเสมอและยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนบ่อยครั้งที่ใจฉันคิดวนเวียนกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปก็หนทางที่เราอยู่มันช่างห่างกันแสนไกลและในวันที่หัวใจฉันมันอ่อนล้าอยากมีเธอมาอยู่ใกล้ๆbaby ช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหาในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้าเธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหาในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้าเธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหาในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้าเธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอขอเสียงปรบมือกับน้องปังโอ้อยากฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการไหมครับ อยากฟังครับ จากประธานของเราเลยฮะ ครับ คุณออปชั่นครับ ครับผม โอเคปังก็ในฐานะที่พี่เจอปังแต่แบบวันแรกเนาะ ครับ จนมาถึงตอนนี้สิ่งที่ต้องชื่นชมเลยคือว่าปังมีพัฒนาการในการร้องเพลงได้มีมาตรฐานขึ้นพอสมควรเลยนะครับด้วยโชว์วันนี้พี่รู้ว่าปังตั้งใจมากแต่มันอาจจะตั้งใจเกินจนปังอยู่กับโมเมนต์ตัวเองและอาจจะไม่ได้ส่งมาถึงคนดูเท่าไหร่พี่รู้สึกว่ามันน่าจะสามารถส่งมาถึงคนดูได้เพิ่มขึ้นศักยภาพของปังอะสามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้อีกเพียงแค่ว่าต้องฝึกฝนและใช้เวลาก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็สิ่งที่พี่ว่าทุกคนรับรู้เหมือนกันก็คือทุกคนเอ็นดูปังซึ่งมันน้อยคนมากที่แบบต่อให้เราจะทำอะไรออกมายังไม่สมบูรณ์แบบอะแต่เขาแบบเต็มใจที่จะเชียร์เต็มใจที่อยากจะดูอะมันไม่ใช่ใครก็ได้ที่มีและปังมีตรงนั้นอันเนี้ยก็อยากให้ปังแบบคีปไว้ครับผมขอบคุณครับ พี่อ๊อฟ คุณปาร์คครับ สวัสดีครับต้องปังครับ พี่พัก ก็อยากชมก่อนเลย สิ่งหนึ่งที่พี่เห็นชัดที่สุดของปังก็คือความมุ่งมั่นความตั้งใจของปังอะเต็มร้อยมาก ครับ ๆคือผมรู้สึกว่าถ้าการโชว์ครั้งนี้เป็น MV อะปังจะทำได้ดีมาก แต่พอดีวันนี้มันเป็นออนสเตจไงปังสิ่งที่ขาดไปเหมือนที่พี่อ๊อฟพูดผมเสริมเหมือนกันรู้สึกเหมือนกันว่าการ eye contact ของปังยังน้อยอยู่
บางจุดที่ปังทำออกมามันยังดูเหมือนบล็อกกิ้งอยู่บ้างคุณบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะวันนี้มันจะอาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่พี่รู้อย่างหนึ่งแล้วคนดูรู้ก็คือปังตั้งใจมากแล้วปังก็พัฒนามาจากวันแรกที่ทุกคนเห็นวันนี้ปังก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าปังเก่งกว่าปังเมื่อวานแล้วก็ซัพพอร์ตครับภูมิใจตัวน้องพรุ่งนี้เราจะเก่งกว่านี้อีกครับปัง ขอบคุณครับพี่นะครับ นี่ผมขอรีเควสได้ไหมครับ ถ้าหมามีแบบพี่บังชอบอะครับ สักทีได้ไหมครับวันนี้สักทีได้ไหมอ่ะส่งท้ายแล้วเดี๋ยวเราเข้าโชว์ต่อไปละ ลูกปังนี่ ครับ มาเม่อย่างงี้ โอเคมา เลย 3 2 1 มามิ เสียง เสียงไม่ดีครับ เสียงมันไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะต้องขออภัยนะเขาสต็อกเสียงมาสำหรับเพลงร้องจบเมื่อสักครู่นี้ ครับ ไม่ได้เตรียมไว้สำหรับทำมามี่ฮะต้องขออภัยด้วยนะ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับ ได้ครับ ขอขอบคุณนะน้องปังครับ ขอบคุณครับพี่ น้องปังด้วย ขอบคุณครับ นะครับสุดยอดมากๆนะฮะและคนต่อไปครับเป็นน้องเล็กสุดของบ้านดูบันดิในตอนนี้ครับน้องพีทมาในเพลงแค่น้องชายครับ 666 Wi-Fi password ของฉันถ้าเธออยากใช้มันมาจากวันเดือนปีเกิดของฉันและเธอรวมกันแค่นั้นไม่มีอะไรค่าดูวีอะไร baby เธอรู้ไหมความสดใสของเธอมันทำให้ฉันต้องเกือบตายต่อให้ชอบเธอไปก็เท่านั้นยังไงมันก็เป็นได้แค่ในฝันเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชายน่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้บางทีก็สงสัย and I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชายแค่เด็กกว่าแล้วไงให้รับผิดชอบเธอก็ไว้อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อยเอ้ยชอบดิเธอทำอะไรช่วงนี้ว่าจะชวนจิบกาแฟไปด้วยกันไม่ที่รักไม่ใช่ภาษาครับลืมไปว่าสถานะ Just wanna be with you เจ็บถึงที่รู้ yeah จะเธอได้แค่เพียงในฝันแต่ความจริงมันไม่ง่ายอย่างนั้นเธอบอกว่าฉันเป็นน้องชายน่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้บางทีก็สงสัย and I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชายแค่เด็กกว่าแล้วไงให้รับผิดชอบเธอก็ไว้อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นTurn on the beat so we can go high เธอไม่ต้อง request I can make it wild ไม่เป็นไรถ้าเธอจะไป I'm gonna be alright ถึงเวลาที่ฉันต้อง say goodbye I'll be fine ก็อยากให้เธอได้รู้ว่าฉันไม่เหมือนกับ somebody's like you yeah you เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชายน่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชายแค่เด็กกว่าแล้วไงให้รับผิดชอบเธอก็ไว้อายุน้อยแต่เพลิดพูดได้แล้วว่าฉันเป็นน้องชายแค่เด็กกว่าแล้วไงให้รับผิดชอบเธอก็ไว้อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อยฉันเป็นน้องชายและพูดได้แล้วว่าฉันเป็นน้องชาย ขอเสียงปรบมือกับน้องพีท สติดีมาก
เรามาดูคอมเมนต์จากกรรมการหน่อยดีกว่าครับครูพีครับ สวัสดีครับน้องพีท สวัสดีครับครูพี ยังคงชอบโทนเสียงแล้วก็เนื้อเสียงโดยที่เป็นทั้งเสียงธรรมชาติและทั้งเทคนิคทุกอย่างที่ผสมลงมาในการร้องแต่ละครั้งของพีทมันน่าสนใจมันเข้ากับเพลงที่พีทร้องทุกครั้งเลยแล้วก็เพลงนี้จริงๆมันจะเป็นเพลงที่มีแพทเทิร์นหลายๆแบบมันจะมีการเปลี่ยนท่อนเปลี่ยนวิธีร้องเพราะว่าต้นฉบับเขาร้องกันหลายคนอะไรเงี้ยแต่ว่าพีทสามารถเก็บดีเทลของจังหวะเมโลดี้ร้องหรืออะไรต่างๆของในทุกๆท่อนที่มันเปลี่ยนไปอะครับได้ดีหมดเลยมันดูลื่นไหลมากโชว์ของเรารวมทั้งการเต้นของเราด้วยซึ่งมีความผัดโผนวิ่งไปไหนมาไหนเยอะประมาณนึงแต่ว่าก็ทำได้น่าสนใจทั้งหมดอาจจะมีความเด็กหรือว่าอาจจะมีความสดใสอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีบางจังหวะที่สดใสมากกว่าหรือบางจังหวะที่มันลดลงมาบ้างอะไรเงี้ยอาจจะต้องลองบาลานซ์ความโฟลว์ทั้งหมดอีกนิดเดียวก็จะทำให้โชว์ของพีทแบบสมูทขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้พีทนะครับคิดว่าถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าโอ้วันนี้เก่งมากก็น่าจะยังพัฒนาได้อีกเหมือนกันครับสู้ๆนะครับ ครูพีครับ มากันที่รุ่นพี่ของเราบ้างดีกว่าครับ น้องตีครับจี สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับก็รู้สึกว่าตีเคยเป็นมักเน่มาก่อนเหมือนกันแล้วก็ยังต้องพัฒนาอยู่เหมือนกันก็เลยอาจจะคอมเมนต์มากไม่ได้ใช่ครับผมก็รู้สึกว่าจากที่อยู่ตรงนี้เนี่ยน้องพีทแบบว่าน่ารักสดใสสมวัยมากๆครับผมก็น่ารักมากครับ ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ น้องยิมฮะอ่ะ คือก่อนอื่นพวกติวเตอร์ยิมมีธุระก่อนนะครับก็เลยจะขอคอมเมนต์ก่อนที่จะไปแล้วกันนะครับดีมากๆเลยแบบทั้งร้องเสียงเพราะมากแล้วก็เต้นก็ได้ดีมากเหลือแค่บาลานซ์ความตรงกลางให้มันสมูทคือจะดีมากจริงๆครับน่ามองมากขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ น้องยิมฮะสรุปเขาว่ามักเน่นี่คืออะไรฮะสิวหรือเปล่าฮะ อันนั้นแอคเน่ครับพี่ โอเคครับขอบคุณมากน้องพีทครับขอบคุณครับเจอเลยครับน้องพีทครับ ขอบคุณมากครับ ครับผมขอบครับ มักเน่เหมือนกับอีกคำหนึ่งครับ ตัดไมค์เขาทีฮะ อ้าว ตัดไมค์นั่นเลยฮะ มัก เขาไปได้เลยครับ มักหิว มักเน่ไม่ใช่ครับขอโทษฮะมา ครับ คนต่อไปน้องพอชกับเพลงโปรดส่งใครมารักฉันที จะต้องเหงากันอีกนานไหมต้องนั่งถอนใจอีกกี่ครั้งจะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจเปิดเพลงรักฟังอยู่คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจมองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเราคอยปลอบตัวเองต้องมีสักวันที่เจอคนที่เข้าจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวันแต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันทีอยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไปอยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไรมีจริงใช่ไหมโว้โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใครกับเขาสักครั้งมันอ้างว้างจนทนไม่ไหวพยายามห้ามใจไม่ได้สักวันอยากจะรู้จริงก่อนคนเขารักกันมันเป็นเช่นไรคอยปลอบตัวเองต้องมีสักวันท
ที่เจอคนที่เข้าจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวันแต่ต้องรอไปอีกนานเท่าไรโปรดส่งใครมารักฉันทีอยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไปอยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไรมีจริงใช่ไหมโว้โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใครกับเขาสักครั้งโว้กับเขาสักครั้งช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใครกับเขาสักครั้ง ขอเสียงปรบมือกับน้องพอดโอ้น่ารักมากๆแล้วก็เป็นเพลงที่คณะกรรมการทันเพลงนี้แน่นอนฮะใช่ไหมฮะครูกาครับเชิญครับเอาจริงๆพี่ก้ารู้สึกว่าพอดก็มีประสบการณ์ทางด้านวงการบันเทิงมาแล้วก็รู้สึกว่าก็จัดการกับเวทีได้ดีมีการเอนเตอร์เทนกับคนได้ดีก็อาจจะเป็นเรื่องของความหนักเบาไดนามิกของความหนักเบาของการร้องพี่ก้าว่าเราไม่มีอะไรสายเกินที่จะเรียนไม่มีอะไรสายเกินการพัฒนาถึงเวลาเริ่มต้นใหม่ที่ไปไกลกว่าเดิมเอาประสบการณ์ทั้งหมดที่มีมาเริ่มต้นใหม่ที่นี่แล้วพี่ก้าหวังว่าพอดจะประสบความสำเร็จสู้ๆนะขอบคุณครับ พูดดีหรือเปล่าดีมากครับ ตอนพูดก็สวยมากว้าว อ่ะเรามาที่รุ่นพี่บ้างดีกว่าครับน้องโอมครับ สวัสดีครับพี่พอสก็ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมพี่พอสก่อนเลยนะครับเหมือนเรากลับไปดูรถไฟฟ้ามหานครจริงๆเนาะก็ทั้งการคอริโอกราฟการเลือกใช้เพลงมันให้ธีมรถไฟฟ้าจริงๆนะครับผมแล้วก็พี่พอสเป็นคนที่มีคาริสมาแล้วก็มีเสน่ห์มากในการอยู่บนเวทีนะครับผมมีการเล่นหูเล่นตามีการ eye contact ที่อมคิดว่าสามารถ keep attention กับคนดูได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากที่จะขอให้เมลี่มีคุณลุงไวๆนะครับ ขอบคุณครับขออีกคนหนึ่งได้ไหมครับพี่ปากพูดอะไรกับพอดหน่อยหนึ่งในฐานะที่อายุใกล้เคียงกันครับจริงๆก็เอาจริงคือน่ารักนะคือผมนั่งดูอ่ะผมก็รู้สึกว่าคือมันเพลินเราไม่ได้แบบมานั่งดูแล้วรู้สึกวิเคราะห์ว่าน้องร้องเพราะหรือไม่เพราะผมมองว่าโชว์ของน้องอ่ะสิ่งที่โดดเด่นขึ้นมาที่สุดสำหรับผมนะก็คือความธรรมชาติแล้วกันความเป็นตัวน้องเขาแสดงความเป็นตัวเขาออกมาให้พวกเราได้เห็นมากกว่าก็ว้าวรู้สึกว้าวเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกคือน้องเขาก็โตสุดสิ่งที่เขาแบบกำลังปรับจูนเข้ากับน้องๆหลายๆคนน่ะมันก็เป็นอะไรที่ยากตั้งแต่ตอนที่เดินก้าวเข้ามาในดูมันดิแล้วใช่ไหมซึ่งผมรู้สึกว่าน้องเขาก็ต้องปรับตัวเยอะมากซึ่งก็เป็นเสน่ห์ของตัวเขาด้วยแล้วก็ความสามารถต่างๆผมเชื่อว่าอย่างที่ทุกคนพูดไปครับพอเข้ามาดูมันดิเนี่ยมันก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นค่อยๆเก่งขึ้นภูมิใจครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดูมันดิครับขอบคุณครับครับนี่ขอเสียงปรบมือกับน้องพอสด้วยครับเชิญเลยครับผมเราเดินทางมาสู่คนต่อไปครับน้องฟีฟ่ามาในเพลง I Need a Girl เชิญรับชมครับTired of being alone, sick of being single. I think I need me a girl. I need a girl like. 생각 없는 말도 어린 애들 마고 난 감사 안아줄 Yeah 심심할 때 가끔 너는 여자 말고 난 감사 안아줄 가만히 있어도 남자 놈들 떠나기는 있지만 자랑스럽게 내 사진을 꺼내 보이는 그런 Girl
내가 보통 남자 그리고 너도 보통 여자 yeah 하지만 우리 같이 있어 모두 다 행복해 아무 필요 없어 나이가 많아도 어려 보이는 여자 넌 그런 여자 같았더라 너와는 척하면서도 단둘한 줄 아는 girl 평소엔 좋진 한 척해도 같이 있으면 You know what I'm talking about. Girl, I need a girl 몰래도 이쁜 몸에도 이쁜 Girl, I need a girl Baby, I need you Girl, you need me too 다시 내 가슴을 듣게 해줘 다시 달콤한 노래만 들게 해줘 돈이나 뭐 단지 그런 게 아니야 내 마음을 주고 싶은 사람 Girl, I need a girl yeah yeah Girl like you gonna make you mine I'ma treat you right baby yeah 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 Girl 내 말은 듣고 있니 Baby I need you Girl you need me too Girl I need a girlขอเสียงปรบมือกับน้องฟีฟ่าคุณออปชั่นครับเชิญครับ โอเคครับฟีฟ่าก็สมกับที่ฝึกร้องฝึกเต้นมานะครับผมก็ได้เห็นความสามารถของฟีฟ่าแบบเต็มตาวันนี้แหละนะครับผมขอชื่นชมก่อนเลยว่าโชว์ทั้งโชว์มีความสมูทมากๆนะครับผมแล้วก็โดยรวมรู้เลยว่าเป็นคนแบบติด perfectionist มากๆเพราะว่าทุกอย่างที่ทำอ่ะคือมันเป๊ะทุกองศาเลยแต่มีจุดเดียวที่พี่ยังรู้สึกก็คือพลังและสีหน้าที่เราแสดงออกมามันสามารถส่งมาได้มากกว่านี้ตรงเนี้ยพี่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ฟีฟ่ายังต้องการอยู่ก็คือการแสดงที่ฟีฟ่าอยากจะเรียนรู้จากที่นี่พี่ว่าตรงเนี้ยแหละมันจะไปช่วยเสริมให้ฟีฟ่ารู้ว่าการแสดงออกต้องใช้ทักษะอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าโชว์เนี้ยไปเดบิวต์เพอร์ฟอร์มได้เลยใช่แต่แค่ว่าถ้ามันจะดีมากกว่านี้ขอนิดนึงเรื่องพลังงานของฟีฟ่าแล้วก็เรื่องการแสดงออกทางสีหน้าที่ต้องส่งทำให้พวกพี่แบบรู้สึกได้มากกว่านี้ครับผมก็ขอให้พยายามต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในการแสดงแน่นอนครับผมครับขอบคุณครับ น้องตีตีฮะ พี่ป๋อป๋อ ป่าครับตีตีเรียกน้องป๋อให้หน่อยครับ ครับพี่ป๋อครับนี่ครับ จะเล่นมุกบอกด้วย ครับ ก็รู้สึกเหมือนพี่ออฟเหมือนกันว่าการส่งรู้สึกว่าส่งได้มากกว่านี้ แต่ว่ารู้เลยว่าเก็บชั่วโมงบินมาค่อนข้างเยอะเบสิกดีเลยจะระเบียบร่างกายดีมากและเต้นดี แล้วก็รู้สึกว่าคอนโทรลแรงได้ดีตั้งแต่ต้นจนจบรู้สึกว่าไม่ได้ดรอปเลยตอนท้ายรู้สึกว่าชอบเลยครับผมขอบคุณครับ พอจะเป็นหนึ่งในสมาชิกวง Dex ได้ไหมฮะ โอ้ยครับมาเป็นได้เลยครับคนที่ 7 และนี่คือน้องฟีฟ่านะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับก่อนไปฮะเอาดอกไม้ไปให้พี่อ๊อฟก่อนฮะเชิญฮะเอามาแล้วไงต้องให้ถึงมือขอบคุณครับนะฮะก่อนที่เราจะไปสู่โชว์ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้น้องแพทจิกับน้องริวจินครับได้ไปเตรียมตัวสำหรับ Partner Stage ครับเพราะน้องๆทั้งสองคนมีสิทธิ์ในการแข่งขันครั้งนี้แล้วมีสิทธิ์ในการที่จะชนะในครั้งนี้เช่นเดียวกันดังนั้นขออนุญาตนะครับให้น้องแพทจิและน้องริวจินครับได้ไปเตรียมตัวสำหรับโชว์พิเศษของตัวเองครับเชิญครับสู้ๆนะ เอาละครับตอนนี้คุณปาร์คฮะข้างๆไม่มีใครนั่งเลยใช่ไหมฮะงั้นคุณไม่ต้องอยู่ดีกว่าแถวมันจะได้พอดี
เอาคุณออกไปเลยแถวไม่ได้พอดีหยอกเอาน้องๆขึ้นไปนั่งเป็นเพื่อนพี่ปาร์คหน่อยเร็ว เชิญเลยครับเชิญเลยครับนี่นั่งได้เลยเอาล่ะก็เดี๋ยวได้คอมเมนต์กันอีกยาวๆนะครับเพราะว่าเรายังเหลืออีก2คนครับตอนนี้คนต่อไปครับน้องออตโต้มาในเพลงคาถาหาเธอครับเชิญรับชมเลยครับ ช่วงนี้ไม่เคยมีใคร ได้แต่รีทวีตเพื่อเสริมดวงเพื่อจะได้มีคนควงฉันละไม่นักคว้าเขาตอบไลน์ไทยที่ไปเจอเธอคนนี้แหละต้องไทป์น่าสนใจคอยมองอยู่ไกลๆวางเอาไว้ไม่กล้าเริ่มก่อนดูราศีวันเกิดเธอแล้วไปเล่นเกมทายใจดูปีนักกษัตริย์ของเราว่าเข้ากันได้ไหมเลยได้ขอสรุปว่าเธอไม่เริ่มรอไม่ไปไหนจะเสกคาถาหาเธอ I wanna make you mine เธอทำใจฉันวุ่นวายต้องท่องแค่เธออะไรร้ายมันมัดใจ I wanna make you mine เธอทำใจฉันวุ่นวายต้องท่องแค่เธออะไรบอกได้ไหมนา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 รักจะมารักจงบังเกิดนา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 รักจงมารักจงบังเกิดนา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 รักจงมารักจงบังเกิดนี่คือจากส่วนง่ายสุดที่เดียวร้องว่าหายสด Just got me sugar and we still to love mode แค่เราทักมา and you be my คนโปรดฉันน่ะไม่โหดน่าเรามาเลยยังโสด Lucky charm จะไรจะหามาไว้เธอ like if you alright เราคุยกันไหม cause I think that would be nice ของสมรสีพ่อแม่รักสีได้แดงจะหามาจูงไว้ความรักดีๆรออยู่ตรงนี้ I'll be the spice of your life ดูราศีวันเกิดเธอแล้วไปเล่นเกมทายใจดูปีนักกษัตริย์ของเราว่าเขากันได้ไหมเลยได้ขอสรุปว่าเธอไม่เริ่มก็ไม่เป็นไหนเสกคาถาหาเธอ I wanna make you mine เธอทำใจฉันวุ่นวายต้องท่องแค่เธออะไรร้ายมันมัดใจ I wanna make you mine เธอทำใจฉันวุ่นวายต้องท่องแค่เธออะไรบอกได้ไหมนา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 รักจะมารักจงบังเกิดนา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 รักจงมารักจงบังเกิดนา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 รักจงมารักจงบังเกิดจะเสกคาถาหาเธอ I wanna make you mine เธอทำใจฉันวุ่นวายต้องท่องแค่เธออะไรร้ายมนต์มัดใจ I wanna make you mine เธอทำใจฉันวุ่นวายต้องท่องแค่เธออะไรบอกได้ไหมนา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 รักจงมารักจงบังเกิดนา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 รักจงมารักจงบังเกิดนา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 รักจงมารักจงบังเกิดขอเสียงปรบมือให้กับน้องออโต้โอ้โหสุดยอดมากครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องออโต้อีกครั้งหนึ่งด้วยครับนี่เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากกรรมการกันหน่อยดีกว่านะครับครูพีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับออโต้ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วออโต้สิ่งที่เพิ่งเห็นวันนี้ก็คือออโต้ร้องได้หลากหลายในวิธีร้องหรือว่าในสไตล์เพลงเพราะว่าในเพลงนี้จริงๆก็เหมือนกันเป็นเพลงไอดอลกรุ๊ปมันจะมีท่อนที่มีเมโลดี้ต่างกันหรือแพทเทิร์นหรือวิธีร้องต่างกันซึ่งหนูร้องแรปได้ด้วยอ่ะ
คือร้องแรปได้กำลังดีครูรู้ว่าหนูร้องเพลงร้องได้ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยก็คือมีพาร์ทที่เป็นแรปแล้วก็มีพาร์ทอื่นๆก็ทำได้ดีมากสิ่งหนึ่งที่อยากชมคือจริงๆสิ่งที่คนอื่นอาจจะไม่ค่อยสนใจแต่ว่ามันทำให้การวางแผนการร้องของเราดีมันคือคีย์เพลงคือตอนเนี้ยเพลงมันเป็นคีย์ผู้หญิงแต่ออโต้เลือกเพลงมาแล้วมาเปลี่ยนคีย์ใช่ไหมลูกซึ่งมันเลือกคีย์ได้เหมาะกับตัวเองบวกกับเป็นคีย์ที่ได้โชว์ทั้งเสียงเต็มเสียงหลบเสียงต่างๆมันหลากหลายโทนมันทำให้ไดนามิกของโชว์หรือการร้องเพลงมันออกมาดีบวกกับหนูมีน้ำหนักจังหวะอะไรต่างๆในการร้องดีหมดเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็คือทำให้โชว์สมูทมากแล้วหนูมีสีสันมีอารมณ์บางอย่างที่ใส่ไปในเสียงด้วยเพราะว่าจัดระเบียบร่างกายดีโคโรกราฟก็สวยคือเหมือนกับมันเป็นท่าใหม่ๆที่เราอาจจะไม่ได้เห็นจากต้นฉบับแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชั่นของหนูที่ทำออกมาแล้วมันดูน่าสนใจมากสำหรับครูนะมันมีเสน่ห์มีความสุขมีการสื่อสารที่กำลังดีใช่แล้วก็โพสจบเลิศมากโค้ชจบเลิศมากชอบใช่เก่งมากลูกชื่นชมเลยแล้วก็ขอให้พัฒนาตัวเองต่อไปมันน่าจะอาจจะโจทย์เพลงนี้ยังไม่ได้ถึงกับเป็นเพลงที่ยากมากแต่ว่าไม่ง่ายแล้วก็ทำได้สมบูรณ์ก็อาจจะอยากเห็นสิ่งที่ยากๆขึ้นไปเรื่อยๆหรือการพัฒนาบางอย่างเสียงร้องก็น่าจะพัฒนาได้ด้วยลองพัฒนาไปเรื่อยๆนะได้ครับโอเคครับให้กำลังใจครับน้องคิมครับสวัสดีครับน้องออโต้สวัสดีครับคือตอนนี้สมองเบลอครับเพราะว่าเหมือนต้องมนต์คาถาไปแล้วนี่ คือจริงๆจะบอกว่าแทบจะไม่มีอะไรที่แบบว่าต้องติเลยในโชว์เนี้ยเห็นด้วยกับครูพีมากๆว่าโชว์สมูทมากๆแล้วก็ทั้งแบบการเต้นการร้องการแรปคือทำแบบพี่แบบเซอร์ไพรส์มากๆรู้สึกดูแล้วอยากแบบเอนจอยกับโชว์นี้มากๆอันนี้คือแทบจะไม่เรียกว่าแบบมาชาเลนจ์แล้วนะเทียบจะเรียกว่าแบบเพอร์ฟอร์แมนซ์แบบบนเวทีออนสเตจได้เลยเหมือนกันอีกโชว์นึงแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่แบบตั้งแต่เห็นน้องเข้ามาในเจน 5พี่รู้สึกว่าน้องมีของอะไรบางอย่างอยู่ข้างในตัวที่เยอะมากๆแล้วก็พร้อมที่จะแบบเอามันออกมาอยากให้น้องแบบมีความมั่นใจแบบนี้แล้วก็อยากให้เป็นตัวของตัวเองออกมาได้เลยนะครับพี่รู้ว่าข้างในน้องยังมีอะไรเยอะที่พร้อมจะโชว์ให้กับคนอื่นๆดูแล้วก็พี่เองเป็นอีกคนหนึ่งที่จะรอดูสิ่งนั้นของน้องที่น้องมีอยู่ขอบคุณครับนะครับขอเสียงปรบมือกับน้องออโต้ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคนสุดท้ายครับน้องภูผามาในเพลงทีดีธาดาครับไปเจอกับน้องเลยครับแค่พยายามจะชวนเธอมามองตาที่ดีเดทาราเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทราชวนเธอมามองตาที่ดีเดทาราไม่ต้องกลัวแค่ชั่วคราวเรากับโดนต้องมนตอนที่เธอมองมาไม่ได้เจอมันนานคนที่ดูเข้าตาที่เธอทำแววตาแบบนี้เธอตั้งใจหรือเปล่าเธอคิดไรหรือเปล่ารู้ไหมว่าการที่เธอมาเล่นแบบนี้มันไม่ดีรู้ไหมถ้าเธอต้องการเล่นแบบนี้ก็ยินดีแต่ว่าเธอพร้อมไหมแค่พยายามจะชวนเธอมามองตาที่ดีแต่เธอได้เต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทราชวนเธอมามองตาที่ดีแต่เธอได้ไม่ต้องกลัวแค่ชั่วคราวที่เราทำด้วยกันเธอรู้สึกหรือยัง yeah girl you brought it up so let's turn it up get it on เริ่มบรรเลงดนตรีไปกับแสง like I see you and me through the night เธอต้องการแบบนี้หรือเปล่าหรือเธอต้องการแบบไหนไม่ว่ากันที่เธอมาเล่นแบบนี้มันไม่ดีรู้ไหมถ้าเธอต้องการเล่นแบบนี้ก็ยินดีแต่ว่าเธอพร้อมไหมแค่พยายามจะชวนเธอมามองตาที่ดีแต่เธอได้เต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทราชวนเธอมามองตาที่ดีแต่เธอได้ไม่ต้องกลัวแค่ชั่วคราวแค่พยายามจะชวนเธอมามองตา
ทีดีเดทาราเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทราทีดีทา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 ราแค่เพียงจะชวนเธอมามองตาทีดีเดทาราเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทราชวนเธอมามองตาทีดีเดทาราไม่ต้องกลัวแค่ชั่วคราวอู้อ้าอู้โอ้อู้อ้าโอ้โอ้อาแค่เพียงจะชวนเธอมามองตาทีดีเดทาราเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทรา ขอเสียงปรบมือกับน้องภูผาโอ้โหเอาละครับ เรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการหน่อยดีกว่าครับ ผู้ที่ช็อกไปช่วงระยะหนึ่งเลยนะฮะครูก้าของเราครับ เอาจริง เซ็กซี่เนาะ ว้าวเลยล่ะผู้ผ่ามีคาลิสมาสูงมากสูงจริงๆหมายถึงว่าแค่ดูเฉยๆพี่ก้านลืมไปหมดเลยว่า เต้นดีร้องดีลืมไปเลย เพราะว่ากลายเป็นว่าโชว์มันดันสมูทไปสิ่งที่ดีของภูผาเลยอะที่ชัดเจนคือการเอ็กเพรสแบบการแสดงออกของสีหน้าดีมากจริงๆมันเกี่ยวกับท่าเต้นหนึ่งอย่างบวกกับความฟีลลิ่งที่โดนส่งออกมาแล้วก็ส่งออกมาด้านหน้าได้ดีมากเหมือนกันถือว่าทำได้ดีเลยเรื่องนี้คิดว่าอาจจะต้องแบบไปฝึกทักษะแล้วประสบการณ์เรื่องการเต้นเพิ่มขึ้นจะทำให้โชว์อะสมูทแล้วก็ดูดีกว่านี้แล้วคิดว่าสกิลต่างๆของภูผาถ้าฝึกอ่ะมันจะสมบูรณ์แบบเอาละครับต่อมาครับน้องโอมครับ ทำไมสตูในนี้มันร้อนจังเลยครับ ครับผมก็น้องภูผาเป็นคนที่มีคาริสมามากตอนอยู่บนสเตจนะครับผมมีสเตจพรีเซนต์ที่ดีมากๆการที่ภูผากระโดดลงมาจากเวทีลงมาหากรรมการหรือว่าการที่จะก้าวขากลับขึ้นไปทุกอย่างมันมีเสน่ห์มันมีแรงดึงดูดหมดเลยครับอยากจะขอชื่นชมตรงนี้มากๆก็ภูผาเป็นคนที่หล่อนะครับแล้วก็แบบบอดี้ดีมากแล้วก็อยากจะขอชื่นชมที่ภูผาใช้คุณสมบัติที่มีตรงนั้นในการสร้างสรรค์โชว์ออกมาได้ดีมากๆนะครับผมเก่งมากๆครับภูผาชื่นชมครับขอบคุณครับนี่นะฮะถือว่าน้องภูผาทำได้ดีมากเลยนะครับขอชื่นชมจริงๆคือน้องเต้นได้พลิ้วมากขอเสียงปรบมือกับภูผาครับขอบคุณครับเอาละครับผมขอบคุณมากครับน้องภูผาครับเชิญได้เลยนะฮะเรียกว่าคอมเมนต์ก็คือหลากหลายมากๆนะฮะแล้วผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนนะครับจะสามารถนำคอมเมนต์ดีๆจากคณะกรรมการแล้วก็จากพี่ๆที่เคยผ่านประสบการณ์มาก่อนนะครับก็จะนำไปพัฒนาแล้วก็ปรับใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะครับเอาล่ะการเดินทางของเราครับเรายังมีอีกหนึ่งสเตจสำคัญครับสำหรับ Partner Stage ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้เราจะตามหา Best Partner ครับผู้ที่ชนะใน Best Partner จะได้เป็นนักแสดงในซีรีส์ของบ้านดูมันดิครับซึ่งผมเชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่น้องๆใฝ่ฝันและอยากทำให้สำเร็จอย่างแน่นอนและตอนนี้ครับทั้ง3คู่ของเราได้มีการเตรียมตัวแล้วและคู่แรกก็พร้อมแล้วครับไปพบกับน้องนอตและน้องออตโต้ครับว้ายแม่ จะเกิดขึ้นกับฉันมันเป็นรักที่กระทันหันไปแต่จะมองยังไงเธอก็ใช่คนเดียวที่ฉันรอแปลกแต่จริงบอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝันบอกกับฉันว่าเธอทำได้ไงคนที่คอยปิดหัวใจให้รักจะง่ายดายบอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังมี
ว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไงเป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไปเพราะทำอย่างไรก็ห้ามใจไว้ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไรขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างในที่ฉันมีต่อเธอแปลกแต่จริงสิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉันคงเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใครส่งเธอลงมาเปิดหัวใจให้รักเป็นสักทีบอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไรใจข้างในก็ยอมแพ้แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไงเป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไปเพราะทำอย่างไรก็ห้ามใจไว้ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไรขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างในที่ฉันมีต่อเธอเป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไปเพราะทำอย่างไรก็ห้ามใจไว้ไม่ได้เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดไม่รู้ไม่เป็นไรขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างในที่ฉันมีต่อเธอ ขอเสียงปรบมือกับนอตออโต้โอเคนะฮะโอ้เป็นโชว์ที่น่ารักมากนะครับดูแล้วก็แบบฟินมากๆเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นครับ แต่ว่าก็โล่งแล้ว โล่งแล้ว ใช่ เนาะเพลงนี้หลายๆคนอาจจะไม่เคยทราบเลยเพราะว่าผมมาเคยใช้เพลงนี้ร้องตอนประกวดดาวเดือนมหาลัยด้วยเพลงนี้ผมเลยอินมากๆเลย แต่ว่าผมตกรอบนะอันนั้น ตกรอบนะอันนั้นแต่วันนี้ไม่รู้แหละว่าจะเป็นยังไงให้คณะกรรมการของเราบอกหน่อยสิครับว่าการแสดงของน้องๆทั้งคู่เป็นยังไงบ้างครับ เอาจริงๆเราสามารถทำโชว์ได้ด้วยความรู้สึกแต่ไม่มากเกินไปพอเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกมากเกินไปเราอาจจะทำให้เราไม่มั่นใจหรือว่าเราจะควบคุมบอดี้ไม่ค่อยได้ชัดเจนว่ามีเคมีที่ดี แต่พอเราแบบปล่อยใจอะนอนพอเราแบบส่งใจไปให้เขาอะเราก็ลืมทุกอย่างได้เลย แต่ว่าก็สุดท้ายอะพี่ก้าคิดว่าพอเราอยู่ด้วยกันนะพี่ก้าคิดว่าเราจะต้องหาเคมีที่พี่ก้าหมายถึงคือการทำงานร่วมกันที่บาลานซ์กันเข้ากันได้ เห็นจุดอ่อนจุดแข็งของกันและกัน แล้วค่อยๆประคองกันไป สิ่งนี้ยังจูนกันได้ไม่ดีนะพอเราจัดการไม่ได้ปุ๊บเราจะตามมาด้วยความไม่มั่นใจ
หวังว่าเราอาจจะได้ทำงานร่วมกันในอนาคต ขอบคุณเอาละครับ คือถ้าทุกคนเห็น react เนี่ยก็น่าจะรู้ว่ามันน่ารักมากนะครับแบบว่าเวลาแบบเล่นคู่กันเข้าคู่กันรู้สึกว่านอตเนี่ยเหมือนที่พี่ก้าบอกว่าก็จะมีที่ความรู้สึกที่มันมากเกินไปแล้วก็อาจจะควบคุมไม่ได้บ้าง แต่ว่ารวมๆแล้วน่ารักดีครับครับเพื่อนตี ถ้าอยากรู้ว่าจะต้องควบคุมสิ่งนี้ยังไงให้น็อตปรึกษาตีได้เลยค่ะเพราะตีก็ทำไม่ได้ในช่วงแรก ขอเสียงปรบมือให้กับน้องน็อตน้องออตโต้ครับ ขอบคุณค่ะ เอาละและคู่ต่อไปครับคอปเปอร์ฟีฟ่าเห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆจะชูจะตาย ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my boy ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งก็ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เข้ามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my boy ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแค่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my boy ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือกับคอปเปอร์ฟีฟ่าเป็นยังไงบ้างฮะหลังจากโชว์เสร็จรู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกดีครับเพราะว่าจริงๆก็อยากจะมีโอกาสได้โชว์กับฟีฟ่ามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ก็ได้มีโอกาสครั้งนี้แหละครับผมรู้สึกว่าเราก็ใส่สุดในแบบของเราเหมือนกัน ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีโชว์ผู้ลองเต้นอะไรแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกันครับก็
อ๋อตื่นเต้นครับก็ใช่ครับ นี่ไม่ต้องตื่นเต้นแล้วโชว์จบแล้วนะครับแล้วก็ทำได้ดีมากด้วยนะครับซิงค์กันได้ดีสุดๆเลย เอาล่ะเรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการหน่อยดีกว่า ทำออกมาได้ค่อนข้างที่เหมือนมีประสบการณ์กันมา คือเรียกได้ว่าจริงๆก็เหมือนเป็นคู่ที่เหมือนพร้อมออกไปทำงานได้แล้วเลยนะครับผมก็ขอชื่นชมตรงนี้ ด้วยความเป็นครั้งแรกอ่ะจริงๆมันก็ยังมีแหละจุดบางจุดที่เราเห็นเนาะที่มันอาจจะยังจะต้องใช้เวลาในการที่จะต้องมาซิงค์กันมากกว่านี้ในการทำโชว์เพราะว่าอย่างที่พี่คิดว่าพาร์ทเนอร์ทุกคู่อะครับการจะเป็นโชว์ที่ดีของการเป็นพาร์ทเนอร์อะมันอาจจะไม่ใช่โชว์ที่เป๊ะในเรื่องของท่าเต้นหรือการร้องเสมอไปมันอาจจะต้องมีอะไรมากกว่านั้นซึ่งตรงนั้นนะพี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของระยะเวลาที่เราต้องไปจูนกันให้มากกว่านี้อย่างที่บอกว่าพี่ก็ยังอยากเห็น Copper FIFA ในเวอร์ชั่นที่สามารถซิงค์กันมากกว่านี้ณวันนี้น่ารักมากๆแล้วแต่ว่าพี่มองไปไกลกว่านั้นเพราะพี่รู้สึกว่าคู่เรามันสามารถไปได้ไกลมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นต้องขอชมแบบว่าเรื่องความสามารถของสองคนมากเลยทุกแบบทั้งสองคนมีความสามารถที่แบบอุ้ยพี่ว้าวมากนี่มันหนุ่มพราวเสน่ห์สองคนมาเจอกันนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ซิงค์กัน 100% ขนาดนั้นพี่รู้สึกเหมือนเรากำลังเริ่มปลูกต้นไม้ด้วยกันหรืออะไรเงี้ยมันเป็นช่วงที่แบบต้นกำลังรากงอกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าน่าจะไปได้อีกไกลมากๆเพราะว่าเรามีครบแล้วในเรื่องความสามารถอยากให้แบบว่าช่วยกันรดน้ำต้นไม้ด้วยกันคุยกันเยอะๆทำความรู้จักกันเยอะๆแล้วก็อยากให้แบบสนิทกันมากๆแล้วเชื่อพี่มันจะแบบว่าไปได้เร็วแล้วก็ไกลมากๆครับผมครับขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องคอปเปอร์ฟีฟ่าเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายครับริวจินแพทเจริวมาช่วยหน่อยดีมัวแต่เล่นเกมอ่ะแป๊บริวนะ รู้จักกันมากี่ปีอ่ะไม่เคยเปลี่ยนเลยเราอยากให้เปลี่ยนปะล่ะพูดอะไรอ่ะพูดไปเรื่อยมาช่วยแล้วริวว่าโชว์ของเราจะออกมาดีไหมปีที่แล้วก็มีแค่เราสองคนอะที่ไม่ได้โชว์กับเพื่อนมันก็ดีตั้งแต่เราได้ทำด้วยกันแล้วปะอะไรที่มันทำด้วยใจอะก็ต้องออกมาดีอยู่แล้วฮะนี่มันดึกมากแล้วอะกลับไหมเพื่อนกลับแล้วเดี๋ยวแม่ว่าบ๊ายบายนะบ๊ายบายเจอกันเพื่อนกลับแล้วนะอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรที่แปรผันอาจจะดูเหมือนทุกวันที่ผ่านมาแต่ความจริงแล้วข้างในมันเริ่มจะเกิดปัญหาให้เธอลองมองที่ตาแล้วจะเข้าใจว่ามันมีเรื่องราวเปลี่ยนไปไม่เหมือนก่อนความห่วงหาเอื้ออาทรไม่เหมือนเดิมใช่มันจะน้อยลงแปลกตรงที่มันดันเพิ่มก่อตัวเกินกว่าเพื่อนที่คิดกันเฮ้ยตื่นได้แล้วต้องรีบไปแสดงแล้วนะลุกสิถ้าไม่ลุกจะไม่รอแล้วนะชงโชว์อะไรไม่ต้องทำแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวก่อน มีอะไรจะบอก มันมีเรื่องราวเปลี่ยนไปไม่เหมือนก่อน ความห่วงหาเอื้ออาทรไม่เหมือนเดิม ใช่มันจะน้อยลง แปลกตรงที่มันดันเพิ่มก่อตัวเกินกว่าเพื่อนที่คิดกัน หากเธอนั้นได้รู้อะไรบางอย่างว่าคนที่เคยเคียงข้างบางอย่างได้เปลี่ยนไป อยากจะรู้ว่าเธอรับได้หรือไม่และฉันต้องทำยังไงเมื่อเพื่อนคนนี้เปลี่ยนไปเป็นรักเธอได้รู้อะไรบางอย่างคนที่เคยเคียงข้างบางอย่างได้เปลี่ยนไป อยากจะรู้ว่าเธอรับได้หรือไม่ฉันต้องทำยังไงเมื่อเพื่อนคนนี้เปลี่ยนไปเป็นรักเธอ เปลี่ยนไปเป็นรักเธอ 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 แบบนี้ยังเรียกว่าเพื่อนอยู่ปะยังต้องถามอีกเหรอ ขอเสียงมือกับริวจินแพทเจถามความรู้สึกทั้งสองคนหน่อยเป็นยังไงบ้างครับ จริงๆก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่แบบแสดงโชว์กับพี่ริว แต่ว่าเป็นครั้งแรกเลยแล้วกันที่มีโชว์ด้วยกันในฐานะพาร์ทเนอร์นะครับ แล้วก็โชว์นี้พวกเราตั้งใจนำเสนอกันออกมามากๆครับครับผมกับพี่ริวก็สนิทกันมากขึ้นนะครับ แบบช่วยกันแบบไปด้วยกันจนแบบออกมาได้ครับผม เชื่อพวกพี่เห็นความรู้สึกนั้นแล้วก็เห็นความรู้สึกที่แบบเราทั้งสองคนมันเติบโตไปด้วยกัน ขอคณะกรรมการบ้างดีกว่าว่าแต่ละท่านรู้สึกยังไงกันบ้าง ได้แหละแล้วทุกคนอีโมมาแล้วมาส่งให้คนที่ตอนนี้กำลังดิ่งดาวอยู่ ก็ก่อนอื่นเลยต้องชื่นชม เพราะว่าโชว์นี้น้องๆเป็นคนแบบเขียนบทคิดบทขึ้นมาเอง เลยรู้เลยว่าพวกแกสองคนเหมือนรอมาปีกว่าๆเพื่อวันเนี้ยวันที่พวกแกจะแสดงให้เห็นว่าริวจินแพทจิคืออะไรคือวันนี้พี่ได้เห็นแล้วการเดินทางของพวกแกมันมีสตอรี่มากๆแล้วพี่ก็เชื่อว่าแฟนๆของค่ายหรือเพื่อนๆที่อยู่ในค่ายก็เห็นกันหมดว่ามันบ่มเพาะมาจนถึงวันเนี้ยในความสัมพันธ์แน่นอนว่าโอเคความสัมพันธ์ที่เราแทบจะโตมาด้วยกันรู้จักกันมาตั้งแต่แบบเด็กๆจนตอนนี้ก็ยังมาเรียนด้วยกันมันมีสตอรี่มากมายที่มันเกิดขึ้นมันยังจะต้องมีการพัฒนาอะไรอีกมากมายในเรื่องของเพอร์ฟอร์แมนซ์ที่พี่เห็นแต่แน่นอนว่าพาร์ทรายการตรงเนี้ยเราหามากกว่าสิ่งนั้นด้วยนะครับซึ่งก็อยากให้ริวจินแพทจิเก็บโมเมนต์วันนี้ความตั้งใจที่พวกแกซ้อมความตั้งใจที่อยากจะนำเสนอให้พวกพี่ๆและทุกคนเห็นว่าพวกแกแบบจะคู่กันให้ได้อย่าลืมวันนี้ในอนาคตต่อให้จะเกิดอะไรขึ้นก็อย่าลืมโมเมนต์นะวันนี้ครับขอบคุณครับ เรามาถามความรู้สึกของรุ่นพี่บ้างนะครับ พี่ยังจำวันนั้นได้เมื่อปีที่แล้วเพชรมือเย็นมาก ก่อนจะโชว์ร้องเพลงตอนนั้นน่ะ
พอมาถึงวันเนี้ยแพทเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยแพทเก่งขึ้นมาก ตลอดเวลาที่ผ่านมาเป็นปีเนี่ยพี่รู้ตลอดว่าแบบน้องทั้งสองคนอะสู้มากๆเลย แล้วก็คือวันนี้ไม่มีอะไรจะบอกนอกจากว่าพี่ภูมิใจในตัวน้องๆมาก แล้วก็หวังดีกับน้องๆเสมอ เมื่อปีที่แล้วเคยพูดว่าภูมิใจเหมือนเบ่งออกมาเอง วันนี้ แม่ภูมิใจในตัวหนูนะลูก โอ้ครับแม่นะครับ ไม่อยากร้องว่าอะไร เดี๋ยวไม่สวย โอเคนะครับ ขอบคุณน้องคิมมากๆนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องริวจินน้องแพนจิกเอาละครับทุกท่านครับ และตอนนี้เราก็ได้ดูโชว์ครบทั้ง 9 โชว์เดี่ยวของน้องๆแล้ว รวมถึงได้ดูโชว์ทั้ง 3 คู่แล้ว เดี๋ยวเราจะให้ความลำบากใจนี้ครับอยู่กับคณะกรรมการของเรา เพื่อตัดสินว่าใครจะได้เป็น Best Performance และใครจะได้เป็น Best Partner เดี๋ยวชมกันครับ และเวลาที่สำคัญที่สุดตลอดทั้งรายการที่เริ่มต้นจนถึงสเตจตอนนี้ผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนครับมีความฝันเดียวกันแต่แน่นอนล่ะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่ารางวัลแต่ละรางวัลนะครับไม่ใช่เป็นตัวบ่งชี้ว่าเราคือคนที่เก่งกว่าคนอื่นแต่รางวัลเหล่านี้จะเป็นรางวัลที่ต่อยอดความรู้สึกและต่อยอดสำหรับคนที่พร้อมในการเดินทางสู่วงการนี้อย่างเต็มตัวนั่นเองเรามาเริ่มที่รางวัลแรกกันก่อน Best Friendship ครับรางวัลนี้มาจากการที่น้องๆในบ้านโหวตกันเองว่าใครคือเพื่อนที่แสนดีที่สุดนั่นเองสำหรับ Best Friendship ผู้ที่ชนะจะได้ไปทริปท่องเที่ยวได้ใช้เวลา Friendship Time กับเพื่อนของคุณใครก็ได้และ Best Friendship ได้แก่ขอแสดงความยินดีกับน้องเวรู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับรางวัล Best Friendship ในครั้งนี้ครับก็รู้สึกดีครับ เพราะว่าไม่คิดว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีได้ ครับดีใจครับ เป็นที่ภาคภูมิใจเพราะเพื่อนๆโหวตเราเลยนะ ใช่ แล้วเราโหวตใครฮะโหวตตัวเองไหมผมโหวตฟีฟ่าไปครับอ๋อแต่รางวัลนี้เป็นรางวัลที่คุณสามารถเลือกเพื่อนไปเที่ยวกับคุณได้ไปใช้เวลา Friendship Time ด้วยกันขอแสดงความยินดีด้วยครับน้องเวฟครับขอบคุณครับ เราเดินทางมาสู่รางวัลของการแข่งขันในวันนี้กัน Best Performance ครับผมจะประกาศชื่อเดียวเลยคือผู้ที่ทำ Performance ในวันนี้ได้ดีที่สุดย้ำของรางวัลนะครับการันตีได้ออกซิงเกิลเดี่ยวภายใต้สังกัด DMD Music นะครับ Best Performance ได้แก่ขอแสดงความยินดีกับออตโต้ไม่ต้องพิมพ์คิวปิดก็สนิทแบบไม่รู้ตัวยิ่งใกล้ก็ยิ่งชัวร์ baby you are mine รู้สึกยังไงบ้างครับดีใจมากครับก็ดีใจมากแล้วก็อยากมีผลงานเพลงเป็นของตัวเองมานานแล้วครับใช่ขอบคุณครับพูดไม่ออกเข้าใจได้เลยฮะน้องน็อตล่ะครับรู้สึกไงบ้างครับอ๋อครับก็รู้สึกดีใจด้วยครับแล้วก็ภูมิใจในตัวออโต้มากครับเชื่อว่าออโต้ทำได้ดีอยู่แล้วครับโตก็ภูมิใจในตัวน้อยเหมือนกันโอเคขอแสดงดีกับน้องออโต้ด้วยนะครับขอบคุณครับแต่
คือต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ในการแข่งขันในช่วงของ Best Performance เนี่ยทุกคนทำได้ดี แล้วทางคณะกรรมการของเราก็ได้มีการเล็งเห็นครับว่าอยากจะมอบรางวัลให้กับอีก 3 คนครับ ที่วันนี้เขาทำได้ดี รางวัลนี้ครับคือ Best Shining Star และรางวัล Best Shining Star คนแรกได้แก่ฟีฟ่า ไม่ต้องพิมพ์คิดติดก็สนิทแบบไม่รู้ตัวยิ่งใกล้ก็ยิ่งชัวร์ baby you're my destiny โอ้ผมพูดไม่ถูก ตอนนี้ผมเสียงหล่อมากเลย ครับก็พยายามทำอย่างเต็มที่ครับ สู้ๆครับ ครับขอบคุณครับ Best Shining Star คนที่ 2 ได้แก่ภูผา ไม่ต้องพิมพ์คิดติดก็สนิทแบบไม่รู้ตัวยิ่งใกล้ก็ยิ่งชัวร์ ก็ดีใจเหมือนกันครับที่ได้รางวัลนี้มา ก็พยายามตั้งใจที่สุดครับดีใจครับดีใจมากครับ เก่งมากครับทำได้ดีจริงๆ Best Shining Star คนสุดท้ายครับ ได้แก่ขอแสดงความยินดีกับน้องพี ไม่ต้องพิมพ์คิดติดก็สนิทแบบไม่รู้ตัวยิ่งใกล้ก็ยิ่งชัวร์ ก็ดีใจครับที่รางวัลชื่ออะไรนะพี่รางวัล Best Shining Star ครับ ดีใจที่ได้รางวัล Best Shining Star ร่วมกับพี่ภูผาและฟีฟ่าด้วยครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ นี่คือทั้ง 3 คนที่ได้ Best Shining Star นะครับรอติดตามทีนะครับว่าผู้บริหารของเราจะมีของรางวัลให้กับพวกคุณทั้ง 3 ท่านยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณทั้ง 3 คนนะครับกลับประจำที่ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ และรางวัลสุดท้าย ขอเชิญน้องๆทั้ง 3 คู่ขึ้นหน้ามา19ครับ ขอให้ผู้บริหารของเราเป็นคนประกาศเองดีกว่าครับคุณออปชั่นครับ เป็นการเข้ามาฝึกในบ้าน DMD Friendship เนาะแบบว่าประสบการณ์ใหม่ๆของทุกๆคนนะครับ ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะจริงๆวันนี้ก็เห็นความตั้งใจของทุกคนเลยของทั้ง11คนที่ได้เพอร์ฟอร์มให้ทุกคนได้ดูนะครับนั่งคุยกัน3คนว่าแบบแต่ละคู่ค่อนข้างมีเสน่ห์กันคนละแบบแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องมีคนที่ได้รับรางวัลนี้ไปได้แก่สำหรับคู่ที่จะได้รับโอกาสได้รับเล่นซีรีส์ของค่ายดูมันดินะครับในปีนี้มีทั้งหมด3คู่ครับทั้ง3คู่จะได้รับโอกาสนี้ครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วอันนี้คือรางวัลที่ให้เพราะว่าเห็นในเสน่ห์ของแต่ละคนแล้วก็มั่นใจว่าแต่ละคู่เนี่ยจะสามารถพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นนักแสดงที่ดีได้นะครับแต่สุดท้ายแล้ววันนี้ก็ต้องมีคู่ชนะเพียงคนเดียวที่จะได้รับโอกาสก่อนซึ่งก็ตัดสินใจกันมาแล้วนะฮะใครไม่ได้ก็อย่าเสียใจไปเพราะว่ายังไงคุณได้รับโอกาสแน่นอนและคู่ที่จะได้รับรางวัลนี้เป็นผู้ชนะ Best Partner ใน DMD Friendship The Third Chapter ได้แก่
วจินแพทจิครับ และเบสพาร์เนอร์เราได้แก่ริวจินแพทจิ ยิ่งใกล้ก็ยิ่งชัวร์ baby you are my destiny มีจะเป็น duo เอาละครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกท่านด้วยนะครับที่ได้รางวัล และก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่ไม่ได้รับรางวัลไม่เป็นไรครับ เพราะนี่ไม่ใช่ก้าวสุดท้ายที่คุณไปถึง แต่มันคือก้าวแห่งการเริ่มต้นที่ดีครับ เพื่อคุณจะได้ไปสู่ฝันที่คุณอยากจะไป และผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนมีความสามารถน้องๆทุกคนมีสกิลติดตัวมาอยู่แล้ว พัฒนามันต่อไปครับ เป็นแรงผลักดันและให้บ้านดูมันดีของเราเนี่ยแหละครับ เป็นผู้ดูแลพวกคุณจะได้เก่งขึ้น ดียิ่งขึ้น เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่คนในวงการของเราได้เห็นผลงานของคุณแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆ เชื่อว่าน้องๆทำดีอยู่แล้วนะครับ สู้ครับคุณออปชั่นอยากพูดอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ จริงๆก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าวันนี้มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดแน่นอนนะครับ เพราะว่าทุกคนต่อให้จะไม่ได้มีพาร์ทเนอร์ของตัวเองยังไงค่ายดูมันดีก็ไม่ทิ้งแน่นอน แล้วก็มันยังมีโอกาสมากมายที่เข้ามามันอาจจะไม่ได้อยู่ในรายการนี้แต่ออกนอกรายการไปอาจจะเจอโอกาสดีๆเข้ามาเลยก็ได้ รายการนี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะครับมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้เรียนรู้เหมือนที่พี่บอกแต่วันแรกเลยว่ามารายการนี้มาเพื่อพัฒนาตัวเอง หลังจากเนี้ยมันจะเป็นการเริ่มต้นที่แท้จริงและพี่ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับโอกาสที่ดีต่อไปในอนาคตครับขอบคุณครับ แล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณคณะกรรมการของเราทุกท่านนะครับคุณออปชั่นนะครับครูพีครูก้านะครับและขอบคุณครับนี่เลยครับพี่บ้านดูมันดีทุกคนนะครับน้องเจเจน้องคิมน้องตีตีน้องป๋อคุณปาร์คและน้องโอมครับขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้มาเจอน้องๆมาให้กำลังใจน้องๆนะครับแล้วก็ได้เห็นว่าแต่ละท่านนะครับเก่งขนาดไหนวันนี้ทุกคนเก่งมากๆปรบมือตัวเองหน่อยได้ไหมครับวันนี้ต้องขอบคุณครับทางสมุตโตะด้วยนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนในรายการนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ต้องขอบคุณ Search Studio รามคำแหง 81 ครับ Content Space แบบ Multi Function ครบทุกสตูดิโอสำหรับงานครีเอทีฟทั้งถ่ายทำซ้อมไลฟ์และแสดงสดครับเดินทางก็สะดวกติดถนนรามคำแหงด้วยนะครับแล้วก็ผมเชื่อนะครับว่าก้าวแรกยิ่งใหญ่มากๆก้าวต่อไปก็สำคัญขึ้นเรื่อยๆนะครับน้องๆอย่าหยุดพัฒนานะครับเก่งขึ้นเรื่อยๆพี่เป็นกำลังใจให้ก็ทำให้เต็มที่สู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับรายการ DMD Friendship The Reality The Third Chapter จบแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ ไม่ต้องถึงคิวปิดก็สนิทแบบไม่รู้ตัวยิ่งใกล้ก็ยิ่งชัวร์ baby you're my destiny